มีนักเรียนเนี่ยถามวิกเข้ามาเยอะมากเลยนะคะว่าจะทำยังไงจะเรียนยังไงจะเริ่มเรียนภาษาอังกฤษยังไงถึงจะพูดได้จริงหรือว่าถ้าเกิดหนูจะต้องฝึกฝนเองเนี่ยหนูจะต้องฝึกยังไงล่ะคะถึงจะพูดได้จริงๆอะค่ะเพราะว่าเรียนมาตั้งนานแล้วเนี่ยทำยังไงพอเจอฝรั่งจริงเนี่ยมันก็พูดไม่ได้ทุกทีเลยอะไรเงี้ยหรือว่าไม่กล้าที่จะพูดแต่ว่าเราอ่านได้พูดได้วันนี้วิกมีคำตอบมาให้ค่ะถ้าเลือกที่จะลงคอร์สเรียนแล้วนะเราควรที่จะลงคอร์สเรียนกับครูที่เน้นสอน speaking คือจะแนะนำให้เรียนแกรมมาเพื่อเป็นการปูพื้นสำหรับคนที่แบบไม่มีพื้นเลยอย่างเงี้ยโอเคเรียนได้แต่ว่าไม่ต้องไปโฟกัสมันมากว่าฉันจะต้องเป๊ะฉันต้องมี12 tense ใช่เรียน12 tense ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดพูดจริงปฏิบัติจริงเนี่ยเราจำไม่ได้หรอกจริงๆว่าเฮ้ยไอ้ tense มันใช้ตอนไหนเนี่ยเหตุการณ์นี้เวลานี้มันจะใช้ตอนไหนอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งเลยควรที่จะเรียนในแบบที่เน้นสนทนาและปูพื้นแกมมาบ้างและใช้จริงไปเลยคือปฏิบัติฝึกพูดจริงไปเลยอะไรเงี้ยถึงจะได้ผลแล้วก็เป็นการที่จะทำให้เราซึมซับ tense ต่างๆไปได้ตามสถานการณ์เองนั่นเองนะแล้วอันที่2เนี่ยที่ครูวิกจะแนะนำเนี่ยก็คือ verbs ถ้าใครที่ไม่ได้เลยแล้วแบบถามว่าจะเริ่มตรงไหนดีนะจะเริ่มตรงไหนดีอะคะหนูควรที่จะท่องอะไรดีเรียนอะไรดีโฟกัสตรงไหนดี verb นั่นเองนะเป็น action verb อย่างเช่นแบบกินดื่มอ่านหนังสือเรียน study go fast run ก็คือวิ่งถูกป่ะไปก็คือ go eat ก็คือกินหรือว่าดื่มต้องการจะดื่มอะไรก็คือ drink ถูกป่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าศัพท์พวกนี้เนี่ยเวลาเราต้องการที่จะเป็นนาทีรอดตายแล้วว่าแบบเฮ้ยฉันต้องพูดภาษาอังกฤษแล้วฉันต้องการสื่อสารเพื่อต้องการอะไรสักอย่างหรือว่าไปเมืองนอกแล้วแบบฉันต้องการที่จะสื่อสารแล้วจริงๆเป็นสถานการณ์บังคับอย่างเงี้ยไอตัว verb เนี่ยเป็น action verb เนี่ยก็สามารถช่วยให้เรารอดตายได้เพราะว่า verb เนี่ยอย่างน้อยๆเราไม่สามารถฟอร์มประโยคได้ใช่ปะคะแต่เราเนี่ยสามารถที่จะสื่อความได้ว่าเราต้องการอะไรเราต้องการจะสื่ออะไรให้กับคนฟังเข้าใจความหมายหลักๆแกนหลักๆของมันนั่นเองนะคือประโยคสำเร็จรูปเนี่ยหรือว่าเป็นพวกคำอุทานต้องการที่จะสื่อความให้กับคนฟังแบบรู้สึกแบบ deep down หรืออินไปกับเรามากขึ้นเวลาเราบ่นภาษาไทยก็แบบโอ๊ยหรือว่าแบบเบื่อว่ะหรือแบบประมาณว่าแบบฉันเอื่อมมากแทนที่จะพูดต้องการจะพูดคำว่าเอื่อมแต่จริงๆอ่ะบางคนถ้าไม่รู้พวกคำพวกเนี้ยอาจจะพูดได้แค่คำเดียวคือ boring โอ๊ยน่าเบื่อว่ะแต่ถ้าเกิดเราต้องการจะพูดว่าโอ๊ยมันเอื่อมมากเลยต้องการจะใส่รายละเอียดเข้าไปอีกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ฉันทำมานานแล้วและฉันเบื่อเอื่อมมากฉันไม่อยากทำมันอีกต่อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเอื่อมละอากับอะไรสักอย่างแทนที่จะพูดคำว่า boring เราพูดไปเลยว่า I'm sick of it I'm tired of it I'm tired of it I'm sick of it คือเบื่อมากเอื่อมละอามากถ้าเราไม่รู้คำนี้เนี่ยเราอาจจะต้องสาธยายเป็นประโยคยาวๆแบบว่า I have been doing it for so long so I get boredอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่จำเป็นต้องพูดยาวขนาดนี้คือเราอาจจะต้องสาธยายยาวมากกว่าคนฟังจะเข้าใจว่าอ๋อเธอทำอันนี้มาตั้งนานแล้วเธอก็เลยเบื่อเราควรที่จะเรียนรู้ประโยคพวกนี้ไปด้วยเพื่อเป็นการเหมือนยกระดับภาษาของเราแล้วก็เข้าใจคนฟังด้วยว่าเขาพูดอะไรอ่ะจะได้อินมากขึ้นนะแล้วก็เป็นการที่แบบทำให้เรารู้สึกเราสามารถที่จะ enjoy กับการพูดภาษาอังกฤษว่าเราสามารถที่จะ express ก็เป็นการแสดงอารมณ์แสดงความรู้สึกที่มัน deep down ลงไปมากกว่าคำว่าyes no okay thank you อย่างเช่นนะเราจะพูดว่าเฮ้ยไปดื่มกันเถอะไปดื่มอย่างเช่นเราอยากจะชวนเขาไปดื่มที่บาร์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมหลังจากเลิกงานหรือว่าหลังจากเรียนเสร็จแล้วแทนที่จะบอกว่า go drink เราจะพูดว่า let's go for a drink เนี่ยคือประโยคสำเร็จรูปที่ครูวิกหมายถึงนะคะว่าถ้าเกิดเรารู้เป็นประโยคสำเร็จเนี่ยเราก็เวลาเราพูดเราจะดูแบบมีกิมมิกมากขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าหุยฉันพูดได้ว่ะมากกว่าคำว่า go drink you go drink เข้าใจใช่ไหมคือประโยคสำเร็จรูปพวกนี้เนี่ยวิกคิดว่าสามารถเรียนได้จากพวกหนังที่วิกเรียนนะคะถ้าเกิดว่าไม่ใช่จากที่อยู่เมืองนอกได้คุยกับเพื่อนฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือหนัง audio books แต่ส่วนใหญ่วิกจะหรือว่าเป็นแบบพวกรายการที่ให้ความรู้เป็นแบบพวกคล้ายๆเลยนะ TED Talk อะไรพวกเนี้ยคือวิกชอบฟังพวกนั้นแต่ว่าถ้าเกิดบางคนไม่ชอบเนี่ยก็
ดูหนังละกันเป็น Netflix เป็นการ enjoy ดูหนังแต่ถ้ามันยาวเกินไปไงอย่างที่วิกบอกก็สามารถดูรายการทีวีโชว์ที่มันย่อลงมาให้สั้นลงได้นะเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยมีความแบบสนุกไปกับการเรียนภาษานั่นเองฝึกภาษาของเราในชีวิตประจำวันแต่วิกขอบอกก่อนอีกอย่างหนึ่งเลยนะคือคนหลายคนชอบบอกว่าเรียนนอกก็เธอเรียนนอกนี่เธอเคยได้ภาษาจริงๆไม่ใช่นะเพราะว่าคือวิกไม่ได้ว่าใครนะแต่ว่าก็มีหลายคนเหมือนกันที่ไปเรียนนอกแล้วก็ไม่ได้ภาษาอันเนี้ยแปลว่าสิ่งที่วิกต้องการจะสื่อคือมันขึ้นอยู่กับบุคคลรายบุคคลจริงๆกับการพัฒนาภาษาเพราะถ้าเกิดคุณไม่พัฒนาตัวเองเลยมีคนโยนคุณเข้าไปในต่างประเทศอย่างเงี้ยคุณก็พูดไม่ได้ถูกปะคะถ้าเกิดคุณยังอยู่แฮงเอาท์อยู่กับคนไทยไม่เรียนรู้ไม่พัฒนาไม่พยายามฝึกฝนมันก็พูดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าคุณไปอยู่เมืองนอกนี่คุณก็เลยพูดได้เพราะวิกบอกได้เลยว่ามีคนไทยหลายคนเหมือนกันที่ไปอยู่เมืองนอกแล้วเขาไม่ได้ซึมซับเขาเลือกที่จะอยู่กับคนไทยเขาเลือกที่จะไม่แบบไม่ out of comfort zone แปลว่าฉันกลัวฉันรู้สึกโอเคมากกว่ากับการอยู่กับคนไทยอะไรเงี้ยเข้าใจวิกใช่ไหมก็คือไม่ผิดนะแต่วิกแค่กำลังจะบอกว่ามันเป็นการเข้าใจผิดว่าคนที่ไปเรียนเมืองนอกเนี่ยจะได้ภาษาเหมือนฝรั่ง 100% ทุกคนไม่ใช่นะคะสิ่งสำคัญในการพูดภาษาอังกฤษก็คือการพูดแล้วทำให้คนฟังเข้าใจเราถูกป่ะเพราะฉะนั้นเราควรที่จะพูดให้มี clear communication แบบเพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันมีคำหลายคำมากเลยนะคะที่มีเสียงคล้ายๆกันและมีความหมายที่ต่างกันไปเลยและสามารถทำให้คนเนี่ยเข้าใจเราผิดได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นวิกจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างเช่นสมมติว่าคนไทยส่วนใหญ่จะขี้เกียจออกเสียงตัว r กับ l อย่างเช่นคำว่า pretty แปลว่าสวยน่ารัก you are pretty หรือถ้าเราพูดว่า you are pretty คำนี้เนี่ยแปลว่าน่าสงสารจากการที่เราจะไปชมเขาว่าน่ารักกลายเป็นว่าเราไปบอกว่าเธอนี่มันน่าสมเพชน่าสงสารอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ไหมมันจะเปลี่ยนคำความหมายไปเลยซึ่งคนฟังอาจจะรับไปในแบบที่เป็นเนกาทีฟในทางลบไม่ใช่ทางบวกอย่างที่เราต้องการจะสื่อหรืออีกคำหนึ่งนะคำว่า lunch let's go have lunch แปลว่าอาหารกลางวันและอีกคำหนึ่งที่คล้ายๆกันก็คือ launch products คือเป็นการออก product ใหม่ๆอะไรเงี้ยนะคะก็คืออย่างเงี้ยอย่างที่วิกพูดนั่นแหละคือ pronunciation เป็นแกนหลักในการพูดภาษาอังกฤษเหมือนกันเพราะว่ามีนักเรียนหลายคนเหมือนกันชอบบอกวิกว่าทำยังไงคือแบบพูดได้อ่านได้เขียนได้ฟังได้นะแต่เวลาพูดให้ฝรั่งฟังคือฝรั่งแบบเหมือนทำหน้างงอะว่าเราพูดอะไรเงี้ยนี่ไงคือมันเป็นอย่างที่วิกบอกนะคะมันเป็นแกนหลักสำคัญในการที่ทำให้เขาเข้าใจเราแล้วพอเวลาเขาไม่เข้าใจเราจะรู้สึกแบบงั้นฉันไม่อยากพูดภาษาอังกฤษแล้วเพราะพูดไปเขาก็ไม่เข้าใจนี่ไงเพราะฉะนั้นเราต้องมา work on แปลว่าต้องมาพัฒนาในส่วนที่เราอะยังขาดอยู่เพื่อที่จะให้ทำให้เราแบบ keep going ทำให้เราแบบพัฒนาต่อได้เรื่อยๆคือไม่รู้สึกท้อได้ยินคำนี้ไหมคะ practice make perfect แปลว่าถ้าเกิดไม่ว่าคุณจะเรียนลงคอร์สแพงแค่ไหนนะแต่เราไม่เคยฝึกฝนเองเลยก็ไม่มีทางที่จะพูดได้ถึงแม้จะลงคอร์สกับวิกก็ตามนะคือคอร์สของวิกเนี่ยคือจะไม่เน้น grammar อย่างที่วิกเคยพูดเพราะวิกเชื่อว่าจากประสบการณ์ที่วิกเนี่ยได้ฝึกฝนภาษามาจนถึงจุดนี้เนี่ยฝึกฝนด้วยตัวเองเนี่ย grammar ไม่ได้มีความสำคัญมีเฉพาะเป็นการปูพื้นว่าฉันเพื่อที่จะสร้างฟอร์มประโยคได้เท่านั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้ว12 tense นั้นวิกนึกไม่ออกเลยเวลาที่ปฏิบัติจริงพูดจริงวิกมาเรียนรู้tense ตอนที่วิกพูดได้แล้วอย่างเช่นคำว่า the food was gone สมมุติว่าเราไปปาร์ตี้แล้วแบบเฮ้ยเพื่อนถามว่าปาร์ตี้เป็นไงบ้างไม่โอเคเลยอะคือแบบไปถึงแล้วอาหารหมดแล้วเราวิกมาเรียนรู้ tense จากการที่ได้พูดทุกวันเพื่อนฝรั่งพูดว่า the food was gone คือแบบโอเคอาหารหมดแล้วคืออาหารหมดแล้วเราจะไม่พูดว่า the food finished อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจใช่ป่ะคือเป็นการใช้ passive tense เป็นการถูกกระทำซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้ใช้จริงเราจะงงว่าเฮ้ยเราใช้ตอนไหนแล้วก็อีกแกนสำคัญหนึ่งก็คือต้องฝึกฝนเองนั่นเองอันนี้คือเป็นหลักสำคัญฝึกฝน practice ทุกวันว่าเหมือนให้มันซึมซับไปกับชีวิตประจำวันของเราอะอย่างเช่นแบบตื่นมาฉันสัญญากับตัวเองว่าฉันจะท่องคำศัพท์10 คำหรือว่า
ก่อนนอนกำลังขับรถอยู่แล้วก็พูดเรียกว่าอะไรนะพูดกับตัวเองก็ได้พูดกับตัวเองว่าวันนี้ฉันทำอะไรเป็นรูทีนตอนเช้ากลางวันก่อนนอนตอนเย็นกี่โมงอะไรเงี้ยคือเป็นการฝึกฝนตัวเองให้ฟอร์มประโยคได้กล้าพูดกล้าคิดถึงแม้ว่าประโยคนั้นจะผิดนั่นเองโอเคนะทุกคนก็มี5ข้อนี่แหละที่วิกอยากจะแนะนำว่าถ้าใครที่อยากจะเริ่มเรียนภาษาจะเริ่มเรียนยังไงจะเริ่มตรงไหนดีจะเรียนอะไรดีจะเรียนคอร์สแบบไหนดีอะไรเงี้ยก็แล้วแต่จุดประสงค์ของแต่ละคนเลยอย่างเช่นบางคนอาจจะอยากเน้นพูดเราก็วิกเนี่ยก็แนะนำแบบนี้นะคะคือเรียนพูดก็คือเน้นเรียนพูดไปเลยแล้วก็เรียนพื้นฐานแกรมมาบ้างไม่ต้องไปโฟกัสมันเยอะแต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะไปสอบเรียนเพื่อไปสอบ TOEFL IELTS อะไรพวกเนี้ยก็เรียนได้ทั้งแกรมมาแล้วก็พูดนั่นเองนะก็แล้วแต่ว่าอย่างเช่นโทอีกเนี่ยมันไม่มี speaking ใช่ไหมเราก็อาจจะไม่ต้องเน้นมากก็คือแล้วแต่จุดประสงค์ของผู้เรียนเลยดีกว่าแต่ถ้าสำหรับใครอย่างที่วิกบอกต้องการที่จะเรียนสนทนาก็จะมาในแนวนี้นะคะแล้วก็นั่นแหละ5ข้อก็คิดว่ามันน่าจะเป็นโซลูชันหรือว่าเป็นคำตอบของหลายๆคนแล้วแหละว่าเราจะเริ่มฝึกภาษายังไงเรียนอะไรถึงจะเหมาะสมกับการที่พัฒนาการพูดภาษาอังกฤษให้มีความมั่นใจแล้วก็กล้าพูดและพูดให้คล่องยิ่งขึ้นถ้าเกิดใครสนใจคอร์สวิกเนี่ยก็สามารถดูได้เลยนะคะที่ description ข้างล่างหรือว่าติดต่อมาใน inbox มันจะมีหน้าเพจของวิกค่ะเดี๋ยววิกจะใส่หน้าเพจของวิกทั้ง Facebook Twitter แล้วก็เดี๋ยวใส่ไลน์ให้ด้วยแล้วกันเนาะแล้วถ้ายังไงเนี่ยสนใจยังไงก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่ค่ะ